3. สุตตนชาดกว่าด้วยสุตตนโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์กล่าวว่า 15. ท่านมัคคเทพผู้สถิตอยู่ที่ต้นไทรนี้พระราชาทรงส่งภัตตาหารที่ปรุงด้วยเนื้อที่สะอาดมาให้ท่านจงออกมาบริโภคเถิดยักษ์กล่าวว่า 16. มาเถิดมานพจงวางภักษาหารที่เพียบพร้อมด้วยกับข้าวลงมานพเจ้าก็เป็นภักษาหารจัดเป็นภักษาหารทั้งสองอย่างพระโพธิสัตว์กล่าวว่า 17. ยักษ์ท่านจะละทิ้งประโยชน์อันยิ่งใหญ่เพราะเหตุเพียงเล็กน้อยชนทั้งหลายที่หวาดระแวงความตายจักไม่นำภักษาหารมาให้ท่าน 18. นี่ยักษ์ท่านจักได้ภักษาหารที่สะอาดประณีตมีรสอร่อยเป็นประจำทุกวันก็เมื่อท่านกินเราเสียแล้วคนที่จะนำภักษาหารมาให้ท่านในที่นี้จักหาได้ยากอย่างยิ่งยักษ์กล่าวว่า 19. พอสุตตนะเนื้อความตามที่ท่านพูดเป็นประโยชน์แก่เราทีเดียวเราอนุญาตท่านขอให้ท่านจงกลับไปพบมารดาโดยความสวัสดีเถอะ 20. พ่อมนพท่านจงนำพระขันฉัตรและถาดไปด้วยขอมารดาของท่านจงพบความสวัสดีและขอให้ท่านจงพบมารดาพระโพธิสัตว์กล่าวว่า 21. นี่ยักษ์ขอท่านพร้อมกับหมู่ญาติทั้งหมดจงเป็นสุขเช่นกันเถอะเราก็ได้ทรัพย์แล้วและเราก็จะกระทำตามพระราชโองการแล้วสุตตนชาดกที่3จบ